สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กับผมกับคลิปนะหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นขวดโรลออนนะครับเป็นโรลออนที่เราใช้หมดแล้วทีนี้จะนำตัวส่วนของตัวขวดโรลออนที่เราไม่ได้ใช้แล้วนำกลับมาใช้งานกันอีกครับโอเคครับที่ตามชมนะครับจากขวดโรลออนเก่าครับผม